สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีจ้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บช anel แฟนบอยกับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับ Only Friends Dream On EP 8นะครับแซ่บสนุกอื้อนัวนัวไปหมดนัวไปหมดก็นะครับถือว่าซอฟต์ลงมาจากอีพีก่อนๆนิดนึงเอความอความชอหอให้เราได้พักเออในระหว่างนี้หรอเธอลองคิดดูซิว่าหรอคลิปนั้นจะถูกลบไหมจริงหรือเปล่ายังไงคิดไปก่อนนะคิดไปก่อนนะเพราะว่าในระหว่างนี้อ่ะอ๋อขอบคุณขอบพนะครับขอบคุณระคุณนะให้แฟนช่องคิดเขาก็คิดอยู่เขาก็เลยยังไม่ได้ไม่ในสในหัวแกนไง ในหัวเธอก็คิดไปสิเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้ เธอก็คิดหัว multitasking ไปว่าเนี่ยเหรอมันใช่ไหมนะเลยสแกนไปก่อนสิสัก100 200ว่าป้ายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็คืออืมสแกนมาแล้วก็จะเจอกับคลิปไม่ใช่ค่ะ ไม่มีเหรอ อาจจะเป็นคลิปเจ๊จุกหาค่ะยเลยเหรอแรงมากเออฝากนี่ด้วยนะครับนี่สาห์ทำผมทรงเดียวกับยายกระกะตัวเผื่อจะได้แบบมีความรักแบบยายกระกะตัวบ้างคักค่ะอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกชื่อซาลอนนะคะเกรงใจเขาด้วยเกรงใจซาลอนเขาด้วยนะคะนิดหนึ่งเเออออโอ้โหอีพีนี้เป็นไงบ้างทุกคนมันคือมีความมันจะดีก็ดีได้นะแต่มันก็ต้องสร้างความชิบหายให้ตลอดเวลาก็ไม่เข้าใจอยู่เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะขอ3 คำให้กับอีพีนี้ก่อนที่เราจะไปจบคลิปในระหว่างนี้เราก็มอยกันไปก่อนพูดกันไปก่อนแล้วก็ก่อนจบคลิปเราต้องมี3 คำนะได้ฮะอ่ะตอนนี้อ่า3 คำเดี๋ยวเอาไว้จบท้ายๆเลยแต่ว่าได้เอาวันนี้ก่อนชอบนี่คู่ไหนคือค้างหรืออะไรคะชอ๋ออบคู่ไหนตกใจชอบคู่ไหนเพราะอะไรเอาเป็นคู่เลยนะชอบคู่ไหนชอบเพราะอะไร คู่ไหนเพราะอะไรเหรอตายละตายแล้หรือวฉันต้องหรือให้ดีนเราจะพูดทั้ง3 คู่เลยคู่ดีนะงานเจ็ดคู่ดีนก่อนโอเคถ้างั้น3 คู่เนี้ยชอบอะไรในแต่ละคู่ไหมเออโอเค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 เพราะสามว่าเลือกคู่นี้ยากมากชอบเพราะมันดีทุกคู่เนาะสามดีคู่นี้เรามองว่าเราชอบอะไรในแต่ละคู่บ้างโอเคเริ่เริ่มมจากจากคู่แรกคู่อะไรดีเอาคนไหนโอ้โหบาร์บี้แล้วก็เคนมาฉันจำได้ว่าบาร์บี้เคนนี่คือใครอ๋อโอเคกรกฎ นึกออกละ กรกฎตัวได้กับพ่อหนุ่มอานนท์ไดได้้ภาพสุดท้ายเมื่อกี้เลยคนอะไรเล่นให้รู้สึกได้ว่าเพิ่งถูกจีบครั้งแรกอะ เนาะ ขออนุญาตใช้คำพี่ปอนว่าจริตทุกคนเห็นแต่จริตมากเลยแต่ละบทแหแล้วยิ่งโดยเฉมพาะอย่างยิ่งอีที่ตัดจบไปแล้วมาออกมาที่มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกโอ้ยช็อตช็อตสัมอินภาษณ์อ่ะเสิร์ตอินเสิร์ตเขินโอ้อินยเขิเสิร์ตอ่ะนอ่ะอ๋อแต่ละแต่จริตอีดัดจริตโอ้แต่จริตมคือากช่วยแบบโอ๊ยจะอะไรต้องขนาดนั้นวะคืออ่ะความรู้สึกตอนนี้ตามความรู้สึกที่ดูเลยนะมีอยู่ความรู้สึกเดียวเลยสำหรับคู่นี้อ่าคืออยากอยากหยิกเธอไม่ได้อยากยิงหยิกหรอกนะทำไมเจ๊เธอต้องพูดว่าฉันอิจฉามันอิจฉาก็จริงแต่แบบเราแบบมันเฮ้อยากยเหมือนเคี้ยวแบบเออมันอยากเออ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 เนี้ยพิ้นอย่างเงี้ยว่ะเลิศนะมันแบบทำไมมันได้แบบอืมเหมือนที่ตัดจริตได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยสรุปก็คือเรา ดัดจริตแหละใช่ไหม เราต้องชมนะเราต้องชมนะโดยเฉพาะกาลากัตตัวนะเนาะดีวิเนาะจริงธีเล่นคือเกินเหตุมากเลยนะเกินมากเกินเล่นมากให้ตัวเล็กตัวน้อยตัวเหลืออยู่แค่ในจังหวะที่โดนห่ออยู่อ่ะมันทำให้เรารู้เลยนะว่าการที่มีร่างใหญ่ร่างโตเป็นแบบมัสคูลีนแค่ไหนแต่พออินเนอร์มันเป็นเฟมินีนปุ๊บเนี่ยโอ้โหเนาะมันส่งเนาะพลังถึงมากเนาะว่ามันคือแบบว่านี่เหรอ180กว่าเหรอจะ190อ่ะมันถูกตัวสูงขนาดนี้เหรอไหล่ที่ใหญ่แบบโอ้โหแล้วตอนเล่นแล้วเหลือแค่เนี้ยแบบตัวน้อยมากจำได้ไหมล่ะที่เราไปเจอแล้วเรายืนถ่ายเนี่ยพเนาะวกเราเป็นสเมิร์ฟเลยนะจริง คือจอลายแบบโคตรจะมัสคูลีนเลยแต่พอแบบไปยืนกับอานนท์เท่านั้นแหละอ๋อฉันเป็นบาร์บี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเหมือนแบบบาร์บี้เจอเคนอ่ะโอ้ฉันอารมณ์เสีย
แล้วคือคือชอบอิจฉาชอบกัน เขาอีกหนึ่งใช่ชอบการเล่นสายตาของนางด้วยนะเนาะดีเนาะใช่นางจะชอบมีความแบบหลบไปหลบมาถ้ามีอาการเขินอายหรืออะไรอย่างเงี้ยดีไซน์มาสวยไงดีไซน์ให้รู้ว่าบอกว่าหนูไม่ประสีภาษาใดโดยเฉพาะฉากสุดท้ายโอ้พอเขินจะต้องมามุกปุบก้มหน้าลงเหลือบตาแอบมองเขาแล้วก็เขินหลบสายตาไปทางอื่นอะไรอย่างนี้พี่ชอบคู่เนี้ยคือที่มากไปกว่าความรู้สึกแล้วก็วิธีการแสดงของน้องๆแล้วอะนะพี่ชอบมิตินี้ด้วยสังเกตไหมหนึ่งซีนนี้นะอาโนใส่เสื้อสีแดงๆอืมตัวใส่เสื้อสีเหลืองอืมในห้องที่มันมีบิลเลอร์บอลแต่ว่าไฟมันเป็นสีน้ำเงินเข้าใจพี่ไหมอันนี้ดูมิติอืมกันตรงนี้ก่อนนะการตีความของพี่ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่ามันคืออันเนี้ยในห้องเนี้ยแม่งคือแบบโคตรจะเป็นโลกของเราเลย อืมอืมนึกออกนึกออกไหมมันคือแบบว่ามันเป็นพื้นที่ของเราจริงๆอ่ะแล้วมันเป็นพื้นที่สำหรับคำขอเป็นแฟนคำขอเป็นแฟนของกันและกันนึกออกปะแล้วคนคนหนึ่งที่มันเร่าร้อนเหมือนพระอาทิตย์อ่ะแล้วอีกคนหนึ่งที่มันมีความเป็นแบบคือพระว่าจันทร์มันดูมีความแบบมีเสน่ห์เย้ายวนแล้วก็ไว้เรื่องการแบบต้องบอกว่ารอยเล่มเกวียนอย่างตัวฉันพูดเลยว่ารอยเล่มเกวียนมากในการพันกว่าล่อล่อให้หลใช่พันงเลยค่ะนึกออกไหมอย่างตัวอย่างเงี้ยมันดูมีความเป็นแบบมีความนวลของพระจันทร์มากๆนึกออกปะมันคือแบบเฮ้ยมันคือแบบความลงตัวของพื้นที่ของเยาทั้งวยวนสองคนเนี้ยที่เขาต้องคู่กันน่ะคนหนึงเป็นพระอาทิตย์และคนหนึงเป็นพระจันทร์น่ะไม่มีใครไปกว่านี้อ่ะไม่มีใครไปกว่านี้แล้วเขาก็อยู่ในยูนิเวอร์สของเขาแบบเนี้ยมันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ในมุมของเขามันอยู่ในพื้นที่ที่ตัวตัวเขาสองคนเป็นใหญ่ที่สุดอ่ะไม่ต้องแคร์สายตาใครแล้วก็ไม่มีสายตาใครให้มานั่งแบบ ทำความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ต้องให้มันถูกลดทอนลงอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ที่สามารถเป็นตัวของเขาเองได้อย่างเต็มที่อ่ะต่อให้เป็นห้องปิดก็ตามนะแต่พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือโลกทั้งโลกของเขามิติเมื่อกี้มันคือแบบเห็นภาพไหมที่เขาแบเห็บว่าซูนด้วยมมาไกลๆอ่ะแล้วเขาแบบเห็นสองคนนี้ยืนแบบคนหนึ่งเสื้อแดงคนหนึ่งเสื้อเหลืองแล้วแบบบรรยากาศในห้องเนอะมันดูเป็นแบบรูแพลเน็ตแบบโอ้ตายแล้วมันคือแบบแทนที่มันดูตอนโลกเนี้ยแล้ว นี้มีเพียงเราสองนึกออกไหมแล้วมันมีมิลเลอร์บอลอ่ะคือในการที่อืมในพื้นที่เอาเข้าจริงอย่างเงี้ยเอาเข้าจริงแล้วมันดูถ้าแคบเลยคือยูนิเวอร์สถ้าแคบเลยคือโลกเนาะแต่พอถ้ามองภาพกว้างเนี่ยมิลเลอร์บอลมันสะท้อนแสงเนาะมันอาจจะเป็นดวงดาวที่หลากหลายมากเลยแต่ว่าเป็นดวงดาวที่เนี่ยเธอได้แสงจากสองคนเนี้ยมันดูแล้วรู้สึกโอ้โหซีนนั้นแม่งแบบโอ้โหโคตรโรแมนติกเลยอ่ะมันเป็นการขอเป็นเนอะแฟนที่แบบนักแสดงก็เล่นแบบอื้อหือแบบแต่จริตเย้ายวนที่สุดนึกออกปะ มูดแอนโทนมันก็ดูแบบโอ้ยหวานขนาดนั้นแล้วอันนี้เอาตรงๆนะความรู้สึกของพี่นะพี่ว่าจอร์จเล่นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้อืมสึกแบบทำให้เรารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆการที่แบบโอ้โหเขาเครซี่ตัวขนาดเนี้ยมันเหมือนแบบคือจากเดย์วันที่เป็นอโนแบบเป็นเคนในแบบบาร์บี้ที่พี่บอืมอกอะแต่ว่าคือแบบหล่อเพอร์เฟกต์ทุกอย่างอะแต่ว่าไม่มีอารมณ์ร่วมอะมันไม่มีความเป็นมนุษย์อะแต่อันเนี้ยมันดูเหมือนแบบเขาเขาเขาไม่ได้เป็นตัวหุ่นยนต์ที่มันฮิวแมนไนซ์นะแต่เขาเริ่มผลิบานแล้วอะอือันเนี้ยมคือพี่รู้สึกแบบโอ้โหแทนเขาเริ่มมีความรู้สึกแล้เนาะวมันถูกรดและเลี้ยงด้วยความรักจากตัวทุกๆวัน เรียกว่า in love เนาะมันเลยกลายมาเป็นแบบจนมาพอมันผลิบานแบบเนี้ยมันเลิศดอเนอะกเนี่ยเราพอมาถึงอย่างที่บอกเนี่ยที่ที่ปอนบอกนางเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่แบบอารมณ์มันพรุ่งพล่านอะถูกไหมลมหายใจมันเหมือนจะเป็นไฟได้ออกมาอเออยู่แล้วนะการจะกระซิบแต่ละทีเลยโอ้ยเนอะแล้วเห็นเยกันแล้วก็ตัวไหมโอ้โอ้พระจันทร์ละลายยรู้จักไหมครับเมพระจันทร์ลไหมละลายเมลผละมาเนาะตัวออกมาแล้วก็มีผละตัวยั่วยวนเขาออกจนดัดเขาต้องมาจกอริตดดัดจกลับเข้าไปริตมากการเบี่ยงไหล่แล้วค่อยเดินออกนั้นคือแบบโอ้แล้วพอเขาถ้าไม่กอดเรียกกล้วยกลับแล้วไงเรียกอะไรหันมองงี้เออเขาไม่ใช่มองนะจ๊ะจุกี้เขาเรียกว่าเอาคางไปซ้อนไหล่สินี่เนี่ยมันยั่วยวนแบบอื้อหือเย้าเสน่ห์อะไรขนาดนี้
อีกคนหล่อนนึงก็มันเนี่ยพุ่งโอ้โหนี่แบบถ้าหล่อนไม่รักมั่นนะฉันจะคิดว่าหล่อนเนี่ยคือนางเอ้ยจริงๆนี่คือแบบด้วยความที่นางรักมั่นในความอโนคนเดียวอะเนาะแล้วก็เลยแบบโอ้โหอืแบบอืมมดีจังเลยว่ะเนี่ยส่วนคิดต่อเลย อืมว่าอาอารมณ์วันนี้มันพรุ่งพล่านมันหวานฉ่ำขนาดนี้ EP หน้าจะเขามาไหมเหรอ EP หน้าฉันว่าไม่น่าเหลือไม่ขอรับความขบใดๆขอก็หยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะคะไม่ขอคิดต่อนะคะพักก่อนขอเพราะว่าอย่ามันขอค่ะกำลังดีเมื่อกี้ก็ขออยู่จุดประกายหวานๆอย่างนี้ไปแล้วว่าไปหนึ่งอาทิตย์อะไรต่ออะไรไปต่อลบคลิปไม่ลบคลิปอยู่เลยค่ะเออเอออย่าเออค่ะเนาะเมื่อกี้มีการทำผ่านไปนะเออ่ะโออเคอย่างที่บอกคลิปอาจจะลบแล้วฉันว่าอีกคนหนึ่งอาจจะมีอันนี้ไม่ก็รู้คือยายเดี๋ยวดูก่อนยายยายชื่ออะไรนะยายพีทหรอยายพีทฟลุกอะอ๋อที่นางแอบไปแอบตามฉันว่านางจะเป็นคนที่แอบตามยายลาฟี่ไปในป่าแล้วก็อาจจะถ่ายคลิปซ้อนไปอีกทีหนึ่งหรอซ้อนก็ซ้อนหรอซ้อนหรอดาดีดาวหรอตายนะแรงนะจุกกี้โอเควิธีคิดเธอฉันเห็นด้วยกับความเป็นเอ่อโอลิเฟรนดีเอ็นเอฉันเห็นด้วยโอเคเพราะว่าอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมมันมีฉากหนึ่งที่เป็นที่เราบอกก่อนว่าเป็นลองรองเอกอะช็อตลองเทคแล้วนางแบบปุ๊บลองเทคเหมือนมีอะไรอยู่ใช่ไหมต้องคือถ้ามีอะไรสมมติว่าแบบว่าพยูนไม่มีเรื่องราวเขาจะถ่ายพยูนทำไมใช่ไหมโอเคพ่อเลิกรักนะ ไอ้ค่าอารยาอ่ะอีกแล้วกูระเบื่อจริงๆเลย คู่ต่อไปคู่ต่อไปคู่ต่อไปอ่ะคู่ที่ไฟไหม้มาไฟได้ไฟไหม้น้ำร้อนลวกปวกขึ้นบ้านมาคู่เนี่ยอืมอีชักปลักอ่ะอันนี้สำหรับคู่นี้อืมจะเป็นคู่ที่ทำให้มีสามคำของข้าพเจ้าว่าสงสารโรมโอ้ยอันนี้ส่วนตัวแล้วค่ะหยุดมันเป็น3 คำที่ฉันให้ทั้งอีพีไม่ได้ฉันให้คนเดียวเอแต่หล่อนอก็ถือว่าฉันให้เพราะว่าดูเป็นมีความเป็นจุกกี้ดีสงสารโรมสงสารโรมอ่ะไหนถ้าเป็นคู่นี้ว่ามาจุกี้จะเป็นคำอื่นนะคะ ไม่ค่ะจุกกี้คำนี้แหละอยากได้โรมอ่ะ อันไหนว่าสีคู่นี้เป็นยังไงจุกกี้ว่าหรือจะเอ็กก่อนเออ่ะอก็คือคือด้วยคมันไม่ควรวามที่จะเกิดอ่ะไม่ควรจะโอ้เกิดดอยเนาะคือการตัดสินใจ judgment ทั้งหลายคือไม่ควรทำคือไม่ควรดึงโทรศัพท์เข้าไปจัดการแบบเนี้ยคืออันเนี้ยซึ่งถ้าจริงๆนะ ดูโทนอีพีถ้าดูโทเนี้ยอยากฟันนเนาะ มือโลไม่ขาดนะตอนที่ล้วงโทรศัพท์เนี่ยเอออะไรกันเพราะดูโทอย่างเงี้ยนแล้วอะลาฟี่ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถึงเลเยอร์ที่จะแบบว่านึกออกไหมที่มันเอาจะไปโชปล่อยว์เอาอะเออไปปล่อยถูกไหมนะอเอย่างดีมันก็เก็บอไว้เป็นแค่เอแบบไม้อตายที่แบบว่ามึงเออไว้อย่าทำนะอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบมันไปไม่ให้ไม้ตายมันไปไม้กันหมาจุดไฟเผาตัวเองให้เรียบร้อยเลยอะจริงแต่พูดถึงมันก็ส่งกับเป็นโรมนะหรอยังไงก็ที่คิดว่าตัวเองเก่งและฉลาดแล้วเอาก็จริงก็ก็ถูจริงกก็จริงคิดว่าฉันเพียงแต่ว่าสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ใช่แล้วแบบโอ๊ยทันทีการหยิบโทรศัพท์มาว้าบโอ้เดี๋ยวให้เพื่อนลบปุ๊บปั๊บเดี๋ยวแกแอบเอาไปคืนจบคือมันเป็นวิธีจับไม่ได้คิดที่มึงไม่ควรคิดแบบเนี้ยถ้าเป็นเพื่อนนะนึกออกมาแต่ก็จริงๆแหละพอมันเป็นโรมก็จริงจริงจริงอย่างที่จุกกี้ว่า ก็คือความมา่นมั่นแต่มันไม่มันไม่หลุดน่าคาแรคเตอร์เราเองเนาะมันไม่น่าเนาะมันไม่น่าจริงคือๆคือเขาคือคือถ้าด้วยความรู้สึกจริงๆคือมันควรเป็นสิ่งสุดท้ายในโลกนี้ที่จะทำ จริงจริงๆแล้วส่วนตัวคือพี่ว่านะคนอย่างโรมอ่ะมันน่าจะ encourage เพื่อนได้ว่าแบบว่ามึงไปพูดตามตรงกับนึกออกเอปะเอออเออมึงไปพูดไปเรื่องน่าจะดีเวนั้นจะดีกว่า ซะกว่าอืมแต่ถ้าเตืเพราะอนแล้วยายดีนยังไม่ยอมทำตามอีกเรื่องของยูละคแต่ก็รั้งเนี้ยจังว่าแหละไฟก็จะไม่ก็จะถ้าไม่สมมติว่าบ้านเราละถ้าสมมติว่าไปเตือนเพื่อนก็ไม่ใช่ DNA ของโอลิเฟรนครับอือืมมมันอันนี้ก็ก็คือช่วยจะว่าไปเพื่อนนั่นแหละในความช่วยแต่แบบช่วยให้ชิบหายก็แค่นั้นแหละช่วยหรือให้ตัวเองถ้าทำให้ชิบหายเนียนอ่ะไม่ใช่ช่วยถ้าคืนให้เนียนกว่านี้อาจจะรอดเอาตรงๆไหนๆก็จ้างไม่มีคำคนมาลบว่าเนียนไหนๆก็จ้างคนมาลบแล้วอะจ้างคนมาตั้งแต่ล้วงไปลบแล้วค่อยเอากลับมาอย่างได้เลยค่ะ ก็ถูกอีกคือถ้าส่วนตัวถ้าแชมป์เป็นลมนะการเอาโทรศัพท์คืนจะไม่เจอเองต้องให้ลาฟี่เป็นคนเจอวางอยู่บนพื้นอ่ะแล้วให้ลาฟี่มาเจอเองอันเนี้ยมันจะสาวไม่ถึงตัวเราแล้วเราก็จะยืนกระต่ายขาเดียวได้ไงไม่งั้นจะเป็นโลมเหรออืมก็จริง คำตอบเดิมก็ไม่ใช่โลมอีกอะ
คือมันคิดแล้วไงว่ามันแก้ปัญหานี้ได้อย่างดี ซึ่งทั้งสองคอนดิชันคือแก้ปัญหานี้ได้ไม่ได้อย่างดีไม่ได้ ถูกค่ะ ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างนึกออกอะไรปะที่เรียกเออว่าดี เออมันคือโอเคแหละเราพยายามหาถ้าเราหาความเป็นโรมมันก็คือนี่แหละสิ่งที่โรมมันก็ทำได้คือนี่แหละถูกมันจะเออจบทุกอย่างเลยถามว่าเนาะเขาบอกแก้ปัญหาต้องเป็นโลได้ไหมก็แก้ปัญหาได้โดยการสร้างปัญหามาอีกปัญหาหนึ่งก็อืแค่นั้นแหละมแก้ปัญหาเรื่องนู้นเราเอาระเบิดมาใส่ตัวเองก็คือแล้วก็เผาบ้านตัวเองการทำให้ปัญหาที่ตัวเองใหญ่กว่าปัญหาของเพื่อนนี่คือเอการแก้ปัญหาอเลิศเลิศเออเลิศสุดจริงนี่คือการเออการแก้ปัญหาของโรมๆเอที่ฉันพูดอถึงโรมนะฉันไม่ได้พูดถึงบ้านเมืองเออเออโรมอ่ะโรมโอเคพอพูดถึงคู่นี้ชอบซีนดราม่าของอูเหมือนกัน ตรงหนาไม่เคยไม่เคยเห็นอูเล่นดราม่าหนักๆแล้วร้องไห้จนมีน้ำตาหยดขนาดนี้ตอนโอ้ยแล้วที่บอกว่าทำได้ดีลูเซอร์อย่างกูคือตรงคนตรงหน้านี่ใช่ไหมอืมแล้วยายลาฟี่ยูใจแข็งมากนะที่เดินไปแบบนั้นฉันจะรับผิดชอบในการที่รับช่วงต่อลงเองว่าอะไรเห็นไหมเข้าโยนเข้าตัวเองอย่างนี้แหละพี่พรจุกกี้คะก็โยนเข้าเขาชอบลาฟี่เขาไม่ชอบจุกกี้เข้าใจไหมคะฉันก็สามารถดาดีเด้าได้เหมือนกันโอเคอ๋อได้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ปะ ต่อค่ะต่อไปใช่แต่ตอนนั้นโอเคนะคือโอเคเลยใช่นะคือวิธีการเล่นโอเคเลยคือใช่ส่วนตัวนะคู่เนี้ยพี่รู้สึกว่าตัวละครมันจัดจ้านหมดเลยอ่ะแม้กระทั่งตัวละครอย่างอย่างอย่างโรมอ่ะที่จริงๆแล้วดูไม่จัดจ้านเลยแต่จัดจ้านด้านการสร้างปัญหามากจัดจ้านจริงเดี๋ยวออกมาเอาตรงๆเอาคืออ่ะถ้าสมมติลาฟี่จัดจ้านด้านอะไรด้านลิษยาถูกปะ เออจัดอันนี้คือจัดจ้านด้านลิษยาเลยแหละแต่ว่าพอมันเป็นโรงปุ๊บแล้วหูจัดจ้านด้านการสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยคือทุกจะอะไรครั้งนักหนาเออทุกไม่ต้องแย่เข้าไปก็ได้นะทุกครั้งที่เงาสัมผัสเนี่ยเห็นไหมการโผล่เข้ามาในซีนของแบบอาโนกับอาโนกับดินเขากำลังเคลียร์กันสวยๆโผล่เข้ามาแค่เนี้ยเห็นแล้วเห็นแววยังเห็นแววยังว่าปัญหามาแน่อะไปที่ไหนความมีปัญหาจะตามมาที่นั่นถูกไหม เห็นก็ตั้งแต่ตอนที่แบบว่าพูดเรื่องดีนแล้วว่าที่ดีนเป็นที่มากับเพื่อนคนหนึ่งที่ดีนนึกออกมาที่พาราฟี่ไปตั้งแต่แบบอีพีแรกๆอ่ะเนี่ยอืมโผล่มาทีไรคือแบบโอ้โหสรุปแล้วเนี่ยไม่ใช่ใครที่เป็นตัวปัญหานะโรมเพราะโรมสร้างไม่สามารถสร้างเสร็จภายในวันเดียวนะจ๊ะไม่เสร็โรจสักม ทีโรมโรมแก้ปัญหาโดยการสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมอืมอืมโอเคเขาวงเล็บเราได้นิด้วยนะที่ใหยามละญ่กว่าเดิมแล้วแต่ว่าวิธีการพี่ชอบอย่างนี้แหละพี่ชอบเส้นเรื่องที่มันสามารถทำให้เราแบบติดตามได้อย่างแบบอีเหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรต่ออืมวะเนี่ยแล้วแล้วเหรอเป็นอีกแล้วเหรอแต่ว่ายังติดตามได้อย่างแบบเฮ้ยต่อเนื่องอ่ะอืมนึกออกปะอืมติดทำให้เราแบบทำให้เราติดเลยนะเอ้ยมันจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตามแล้วว่ามันเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเพี่ออชอบอย่างนี้นะเพราะประเด็นคือมันทำให้เราแบบบอกตามตรงมันทำให้เรา ไม่สามารถคาดเดาได้พอเราคาดเดาไม่ได้ปุ๊บอะแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะนึกออกปะมันเท่ากับว่าอะไรรู้ไหมมันเท่ากับว่าเราได้ให้โอกาสตัวละครได้ผลิบานและดำเนินตามความเป็นจริงของตัวละครนั้นๆเองอืมอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบดีจังเลยดีจังเลยชอบหรือชอบหรืออันนั้นคือไปในเวที่เราคาดเดาไม่ได้หรือถ้าเราคาดเดาได้มันก็จะแบบเนี่ยไม่น่าเลยไม่น่าเป็นแบบนี้เลยอะไรแบบนี้แล้วเราคาดเดาให้ดูเรารู้สึกว่าเห็นไหมมึงเป็นอย่างนี้แหละปัญหามันถึงเยอะอะเนี่ยนึกออกปะเอออย่างนี้แล้วแบบเป็นต้น โอ้โหอะไรแบบเนี้ยเจ็บมันหัวเนาะก็แบบเจ็บหัวเออ แต่วิมันธีการมันเล่นแบบมันชวนให้เราติดตามแล้วทำให้เราคิดแล้วเราแบบโอ้สนุกไปกับมันเนาะบี้กันมาเลยเนาะกับคู่ที่ผ่านมาเนาะที่เราพูดถึงแซ่บจังเลยอ่ะมาค่ะเรามาถึงคู่ซ่อนแอบป.2กันดีกว่า สนับปสไฟองดับไฟดับปุ๊บโผล่เข้าหากันค่ะจังหวะตกหลุมรักเป็นจะยังไงอย่างเงี้ยฉันจะบอกเลยว่าว่าคุณแจ็คคะคุณแจ็คไปในแนวผู้กำกับดีละ
คุณแจ็คอยากไปทำอาชีพอื่น ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าแจ็คนี่ย่อมาจากแจ็คผู้ฆ่ายามแจ็คดอสันหรือว่าแจ็คบราเซลฟัดไม่หยุดเลยค่ะเออคุณแจ็คเป็นคคือเอานพูดจริงๆนะไอเองว่าอย่าอย่าอารมณ์ร้อนนะครับใจเย็นนะครับ ซีแต่ตัวเองอีซีนสอใส่งไม้เนี่ย คือถามว่าผิดทั้งคู่นะเพราะอีกคนหนึ่งนะไม่แอะไปบอกเฮ้ยไม่ใช่มันก็จบก็เอได้อก็ยังปล่อยให้อีกคนหนึ่งไม่อยู่รัวอยู่นั่นแหละอยู่เนาะเออส่วนตัวพี่เนะเอาตออรงๆนะส่วนตัวพี่นะอันนี้ชวนกันคิดนะส่วนตัวพี่รู้สึกว่าซีนเนี้ยพี่ไม่ซื้อซีนน้องไม่เมื่อกี้นะซื้อเหมือนกันไม่ซื้อเพราะว่าไม่ซื้อมันดูแบบมันดูไม่มันดูไม่หายนะเท่าที่ควรมันดูแบบไม่วุ่นวายอ่ะแต่ว่ามันดูไม่รู้เรื่อง คือในความวุ่นวายมันควรจะมีเหตุให้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรแบบไหนยังไงขึ้นแล้วมันคืออะไรยังนึกออกไหมคือมันพอมันตัดมาแบบเนี้ยปุ๊บอ่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบเอาอารมณ์เอามูดมาเล่าแต่ว่ามันไม่ได้เล่าเรื่องให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เข้าใจกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมนึกออกไหมคือตอนดูอ่ะแอบนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงฉากแอคชั่นในหนังที่เป็นเบื้องหลังอ่ะนึกหนัออกไหมงที่เป็นเบื้องหลังคือเวลาตอนดูเหมือนแบบเบื้องหลังการถ่ายทำฉากแอคชั่น ที่มันอ๋อจะชอบมีกล่องวางมีเดี๋ยวมีระเบิดอ่าบึ้มมีอะไรอืมอย่างเงี้ยมันทำดูเหมือนแบบปัดกล่องเออน้ำกระจายปุ๊บอย่างเงี้ปั๊บยปุ๊บเอออะไรแบบนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าตั้งใจให้มันออกมาแบบนี้หรือเปล่ามันก็เลยดูแล้วนึกถึงแต่อันมันก็ นี้เหมือนถือกล่องรอปลาเลยนะใช่มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นพร็อพแบบหนังอะไรนะต้องอะไรวะซีนทะเลาะเบาะแว้หนังบู๊งหนังแอคชั่นอะไรอย่างนี้ถังสองน้ำกระสี่เก้าเก้าจายกล่องใดอะไรอย่างเงี้ยๆอย่างเงี้ยก็จะมีตะเข่งบ้างอะไรบ้างเนกอะมาอารมณ์แบบประมาณเอนั้นอเออเอออืมคือไอ้เห็นเราคัส่วนตัวพี่ดไม่สวยแค่นั้นแหละเอา มันคัดแล้วไม่คัดไม่เล่าคือเรื่องคือถ้าสมมุติว่าในจังหวะที่เอาง่ายๆเลยจังหวะที่เรากำลังจะปากล่องอะถ้าจับพบประโยชน์โค้มไปเลยอย่างเงี้ยโอเคจบรู้สึกแต่นี่คือรอแล้วค่อยปามันผิดสัญชาตญาณคนวิ่งหนีมันไม่มันไม่โฟล์คือไดนาเอมิกมันมาอแต่มันไม่โฟล์ตรงเนี้ยมันดูแบบว่าภาพตะขิดตะขวงใจนิดหน่อยส่วนตัวพี่นะใช่แต่เข้าใจว่าต้องการอะไรต้องการเล่าว่าอะไรเข้าใจอืมอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกซีนหนึ่งพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเราเล่นซ่อนแอบป.2คือเหมือนแบบว่าฉันวิ่งมาว่าเขาไม่เห็นไม่เห็นเลฉันหรอกยอะไรอย่างนี้แต่แบบโอ้โหหลาอะไรโอ้โหอย่างเงี้ยเนกอะปะมันดูแบบประธานวิ่งมาแต่โทษนะคะขนาดนี้อ่ะ ไม่ได้อยู่ในซอกตึกไฟส่องสว่างขนาดนั้นเราไม่ได้มืดด้วยแล้วก็ข้างเอในก็มีบานอประตูด้วยงงไหมแล้วทำไมเอไม่เปิดอไม่เปิดเข้าไปละหนูอะไรอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจเอาแค่แบบว่าให้เป็นกลิ่นเข้าใจเเข้าใจออแต่ก็ได้โชแต่ว์ความน่ารักแต่ของดีในการใช้นนะแต่ในการใช้สายตานั้นการที่ทำหน้าชะมอยนั้นในช่องแคบในช่องแคบอันนั้นคือเกินจริงมากครับเอาตรงๆนะพ่อพ่อไอ้ด้วยคมุดเหรอวามที่มันไม่ใช่ ฮอร์มูดไอ้ช่องแคบนั้นน่ะไอ้ซีนตรงนั้นน่ะด้วยความที่มันไม่สมจริงเลยไม่สมจริงเลยอะมันทำให้แบบว่าเราหลุดออกจากความจริงไปมากๆเลยนะแต่ว่าแล้วอยู่ๆก็มาซึ้งได้ยังไงวะว่าตอนที่บอกว่าแต่ถ้าเรายังคบกันอยู่อ่ะ โอ้โหแปลกนะมันดึงเออดึดึงงด้วยความไวกระชากเร็วความกลับเลยนะเนาะด้วยความเร็วแสงเลยนะคือมันเลยกลายส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไอการที่แบบว่าไอการไม่เอาอ่าวทั้งหลายของซีนไม่ที่เราไม่ซื้อทั้งหลายของซีนแบบต่อสู้จากวิ่งอืมออกมาจากนอกบ้านมีทะเลาะกันปุ๊บจนมาถึงซีนเนี้ยแล้วก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเฮ้ยแบบซ่อนแอบอยู่ในแบบว่าป.2อย่างเงี้ยตายห่าดึงกลับมาเร็วได้ขนาดเนี้ยพี่แบบโอ้โห มันเลยกลายมาเป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นจริงๆอ่ะว่าแบบว่าคุณภาพและวิธีการแสดงมันสามารถทำให้คนดูกลับมาเชื่อได้อย่างสนิทใจอืมบทที่มันลื่นไหลแล้วมันเข้ากับสถานการณ์โอ้โหมันแบบเนาะซีนนั้นเนาะอยู่ๆก็ซึ้งอ่ะแล้วดูข้างหน้ามันคือแบบการ์ตูนมังงะมากขึ้นมาเลยนะคือได้ยังไงแบบอะไรอก่อย่างเงี้ยนแล้วอยู่ๆก็แบบโอ้โหตายห่ามาอาจจะ ซึ้งเฉยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะเอาตรงๆเพราะว่าถ้าสมมติมันเล่นจริงมาก่อนหน้านี้ไอ้ตรงเนี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าอืมมันไม่มี differentiate ของ mood level อะเนาะแต่พอตอนนี้มันมีความแตกต่างของความหลากหลายทางอารมณ์อ่ะมันเลยโอ้โหมันเห็นชัดมากนะว่าตอนดึงกลับมาเล่นอย่างเงี้ยมันแบบเยี่ยมดีซีนนั้นคือพี่ชอบมากเลยนะแล้วประกอบกับสายตาของดีนคือแบบอะไรมึงวะ
มันเล่นอะไรขนาดนั้นวะเนาะคือคือเราไม่สงสัยใดเนาะๆเลยในการใช้สายตาและกล้ามเนื้อหน้าของดีนเนาะในทุกฉากด้วยนะก็ดูฉากจุดระเบิดสิประธานโทษเนาะมึงไม่ต้องพูดก็ได้มึงจะสร้างความชอหอทำหาอะไรชนิ่งคืออบนะนิ่งคือวินเนอร์เลยเนาะเออแต่ส่วนคือนั่งตัวชอบซีนนี้ตอนอ่ะ นั่งอ่ะตอนนั่งก็รอตบอยู่แล้วนึกออกปะคือแบบมาถึงแล้วก็นั่งแบบ แล้วคนอื่นลุกหมดนะเออนั่งเหลืออยู่กูนั่งรอคนเดียวนะคุณนั่งรอทับกูรู้แล้วถมเนี่ยแหละเออโอ้โหกูรอฉากเปิดกูกะแล้วเอาอีนี่นี่มึง ฉันคิดภาพว่าเลยมานางไขว้นั่งไขว่ห้างแล้วก็ดูเล็บอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบแล้วเราแล้วก็รอให้แบบว่าเดินผ่านมาแล้วก็ให้แบบใช้สายตาอุ้ยที่บอกนั่นมันไส้ถ้าตกเออชอบส่วนตัวชอบดีซีนนี้ชอบเอางี้ชอบชอบทุกซีนที่ลาฟี่ปะทะกบดีนก็จริง energy มันเนอะโอ้โหโอ้โหชอบจากใจของคนที่เป็นเมนละครหลังข่าวฉากตบตีมาตลอดตั้งแต่เด็กยันโตจากก็เลยสองมาสภาพเป็นคนนี้แบบนี้เข้าคู่ทีไรเนะโอ้ชอบทุกซีนจริงๆคือมันเฉือนกันน่ะมันแบบคราวมันให้คราวใดที่ดีนเหนือกว่าคนนางก็จะเหยอะมันให้อารมณ์มาหย่ารัศมีกับดาวพระศุกร์นะจริงคือมันเห็นถึงก็หมายความว่ามันครบเครื่องอ่ะมันทำให้แบบว่าแค่ยืนเฉยๆมันก็ออกอ่ะมันแผ่เอไปหมดอแค่มันแผ่นั่งอ่ะไปหมดแค่นั่งทำหน้าแล้วรู้ไหมว่าจะเกิดเนาะอะไรขึ้นต่อรู้ทันทีดีนไม่ต้องมาตนั่งแบบบได้คงตบอ่ะไม่ต้องมานั่งแวดแบบว่ามาหย่ารัศมีจะเห็นแล้วเออว่ามันไม่ต้องอ่ะเออมันมีแบบประทับร่างของมาหย่ารัศมีมาก่อนเนาะทุกเอกี้ใช่ไหมออันนี้ที่รอหมายถึงพร้ออ่ะมเชิดเนาะประมาณดีนี่กับเพียงดาวดีก็นี่กับเพียงดาวหยุดค่ะก็เอาอยู่เอาดีๆต้องเวอร์ชันไหนด้วยอืม เวอร์ชันพี่เกดที่พูดไม่ หลาชัดด้วยยคนที่ไม่ทันลองเราไม่ทันนะเออแม่มันแซ่บนะเอานี่แหละมันจริงๆแล้วคือ มันก็เลยแบบนั่งเฉือนกันอือารมณ์ได้ดีมอ่ะชอบอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันแบบดูตัวละครแล้วอีนี่มันเกลียดกันมาตั้งแต่บ้านอ่ะอืมเรื่องของไหมไม่มันแบบมีทางที่จะลงรอยดีๆกันได้เลยเนี่ยแล้วค่อยดูนะเธอลองคิดดูนะลองคิดดูดีๆนะอันนี้ยังเป็นการปะทะกันระหว่างแค่ดีนี่กับเพียงดาวนะคือดีนกับลาฟี่แล้วถ้าสมมติมันเกิดรู้ความจริงแล้วเกิดแบบว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วตัวมันรู้ความจริงว่าดีนเดี๋ยวกับอาโนเดี๋ยวมันไปจูบต้องรู้พี่ปอนอย่างเงี้ยแล้วดูเดี๋ยวมันต้องรู้แล้วดูวิธีการแสดงหนังหน้ากล้ามเนื้อหน้าในทุกแบบมัสเซลของดีนและตัวมันจะไปเจอกันยังไงวะก็อืเขามเรียกว่านึกออกไหมรอบที่ผ่านมาคือแค่จุดไฟเผาบ้านใช่ไหมอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเผาเมืองแทนอีกอกคือแบบโอ้เละยเนาะดูความละเอียดของสองคนนี้ตอนเล่นเด็กใช่โอ้โหเฮ้ยแค่คิดจริงก็ขนลุกแล้วอะคือลองนึกถึงว่าเวลาไฟลุกใส่กันน่ะเนาะดีว่ะอืมโอ้ยมันแบบอย่าคิดไม่เอาค่ะชอหอไม่เอาเอาแบบแฮปปี้ก่อนอ่าแฮอ่าอ่าปปี้ก่อนเพราะว่าวันนี้อินเตอร์มิชชั่นต้องถามแฟนๆบ้างแล้วว่าจะนี้ชอบซีนไหนอะไรแบบไหนเนาะมาเมากันได้แต่ก็จะชอบพี่ทานหนูชอบซีนวัดวัดตัวค่ะอะไรอย่างนี้ประธานฉันไม่ชอบโทษนะคะทำชุดเนี่ยเพราะว่าตัวจนจะเสร็จจะแสดงอยู่แล้วจะมาวัดอะไรอีกคะเนี่ยอันนี้เนี่ยอันเนี้ยเอาจริงๆนะเนี่ยมันมีความเป็นตัวเออ คือนึกออกไหมคือแบบมึงต้องหวานเขาไปหน่อยนึงมึงต้องหาวิธีทางเขาไปหาใกล้ไม่เขาไปจริงๆแล้วจะเรื่องหนึ่งให้ผู้ชายถอะไรอย่างเงี้ยอดเสื้อนั่นแหละก็เลยก็ต้องทำเป็นวัดจริงๆจะวัดเสร็จเป็นตั้งนานแล้วหาเรื่องใกล้แล้วเอก็แทรกอต้องลดหุ่นดูแลหุ่นด้วยอืมร้อยเล่มเกวียนพันเล่มเกวียนหมื่นแสนล้านเล่มเกวียนตัวหล่อนเนี่ยมันแบบแต่ก็ทำซื่อๆอะไรแบบเจนี้ไงค่ะนี่เจไม่ต้องทำเยอะขนาดกันได้ค่ะเจใจเย็นนะคะอันตัวทำมันดูแค่แบบดัดจริตเออแต่ถ้าจุกี้ทำอย่าให้ธรคนอื่นเขารมชาติพูดแล้วกัน เออ ทุกคนมาเราขอ3 คำให้กับ EP นี้อ่าฉันให้ไปแล้วฉันให้ไปแล้วเอกได้ไหมเดี๋ยวนะของพี่ก็ลืมนึกอันนี้แหละอินเตอร์มิชันนี่แหละก็คือพักลบแพ็บเพราะว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแต่ละคู่มันดูมีความแบบ
ต่อให้ลัฟฟี่กับดีนอ่ะมันไฟกันแค่ไหนอ่ะมันยังมีซีนที่มาพักลบไม่งั้นมันถ้ามันไม่ถูกลบคลิปอ่ะมันจะงัดง้างกว่านี้ไม่ออกปะมันจะเหมือนกับพักลบแท็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคู่สองคู่หลักอ่ะหวานเลยก็เลยแบบพักลบแท็บอ่ะ อุ๊ยแล้วเราลืมไปด้วยว่าวันนี้มีท็อปมิวมาด้วยจ้าใช่นี่คุณมาก็หแวบวานเกินเดียวเออืมงคิดถึงอีเมลมาแมวส้มชอบแมวก็แล้วก็เลยแบบว่าจะหาแฟนหน้าเหมือนแมวงงไปคาเฟ่แมวมาโอ้โหลมณ์เสียเจ๊กว่าไง ไฟพร้อมลุกอ่าลุกต่อใช่ไหมมันไม่หมายความว่าใช่ลุกแบบลดเนาะต้องซ้อมลุกจริเงอ่ะออแต่โอ้โหทุกคนรู้สึกไหมว่า Only Friend เนาะทุกคน Dream On นี่มันทำให้เรารู้สึกแบบสนุกจังเลยอ่ะตอนดูเครียดด้วยนะแต่ก็สนุกจังเลยน่าติดตามไปหมดเลยอ่ะรู้สึกไหม อืมถ้ารู้สึกรู้สึกก็มามอยกันด้วยนะว่า EP 8เธอชอบซีนไหนชอบใครเป็นพิเศษหรือหมั่นใครเป็นพิเศษถ้าเป็นไปได้อยากตบใครเป็นพิเศษก็มา ว้า ก็ตบเมนกันมาเจ๊จุกก็นะจ๊ะไม่ว่านะเขียนได้เลยนะตไม่บเจ๊ว่ากันนี่ไม่จุกจุกโอเคเจ๊จุกอะไรเงี้ยได้ไม่ติดเลยได้เลยแต่ว่าก่อนจะไปตบเจ๊จุกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทุกคนแล้วก็ลองแกล้งสแกนดูนะแล้ว QR ตรงนี้เนี่ยรับรองนึกได้ ว่าเราไปถ่ายคลิป รับรองได้ว่าการสแกนนี้มีผลต่อศิลปินที่คุณรักแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เราไปทำพร้อมกับศิลปินนะเรามีการสนับสนุนศิลปินตลอดนะจ๊ะทุกคนมีของไปถูกฝาต้องกอะไรจ้าเงี้ยตลอดนะจ๊ะแน่นอไม่ได้นจะมาเรียอะไรยเพื่อเอาเงินไปให้ศิลปินหรือไปซื้อของฝากให้ศิลปินไม่ใช่นะเอาตามที่ทุกคนรู้สึกว่าอยากสนับสนุนช่องแค่นั้นพอนะจ๊ะเอาเท่าที่สะดวกนะครับ 5 บาท10 บาทค่ากาแฟก็ว่ากันมาอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นนะครับก็คือทุกการพูดถึงชื่อพวกเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าเป็น YouTube Channel นะครับ X IG Facebook แล้วก็ TikTok ฝากด้วยนะครับนะครับโอเคครับสำหรับพวกเราวันนี้เนอะกับ Only Friend Dream On EP 8รีแคปจบแล้วจ้าเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสสวัสดีครัดีครับบายบาย